สวัสดีครับผมแบสซินโดนครับเย้ วันนี้นะครับถ่ายรูปครอบครัวเบสคอยเออร์นะครับซึ่งเบสคอยเออร์เนี่ยเป็นเบสยี่ห้อหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะฮะในหมู่มือเบสนะครับเนื่องจากว่าเป็นเบสที่ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีนะฮะหลายๆคนเลือกใช้ในการเล่นดนตรีกลางคืนหรือว่าจะแบบออกงานอะไรอย่างนี้นะครับก็เผอิญผมก็ได้เพิ่งได้บังเอิญมาใช้ยี่ห้อนี้สักพักหนึ่งนะฮะแล้วปรากฏว่ามันเริ่มเยอะฮะเลยเอามาจับถ่ายรูปเล่นดูฮะโอเคฮะอันนี้คือครอบครัว Squier Bass เพิ่มแป๊บเดียวฮะตอนนี้ผมมี Squier Bass ทั้งหมด9ตัวแล้วนะฮะเรามาไล่กันเลยฮะจากซ้ายนะฮะตัวนี้เป็น Squier California P Bass นะฮะนี่เป็น Precision Bass นะฮะนี่นะครับผมก็ร็อกๆหน่อยตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็เป็น Squier California Precision Bass เหมือนกันนะฮะรุ่นเดียวกันเลยแต่แค่คนละสีนะฮะโอเคต่อมาเป็น Squier Jet Bass นะฮะรุ่น California นะฮะเป็นซีรีส์เดียวกับตัว2ตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นทรง Jet Bass นะฮะอันนี้รุ่นนะซีรีส์เดียวกันนะฮะกับตัวนี้แต่ว่าคนละทรงนะฮะโอเคต่อมานะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะฮะก็เป็น Vintage Modify Jet Bass 70นะฮะด้วยความที่เป็นรุ่นที่มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่นมากนะฮะก็คือปิกการ์ดดำนะฮะคอขาวอินเลย์ดำนะฮะโอ้โหรุ่นนี้ผมคลั่งไคล้พิเศษนะฮะมีถึง3ตัวด้วยกันนะครับต่อมาเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะฮะ Vintage Modify 70นะฮะอันนี้เป็นสีขาวนะฮะสวยคนละแบบฮะตัวหนึ่งสีไม้นะฮะคลาสสิกดีนะฮะแล้วก็สีขาวก็ออกผู้ดีหน่อยนะฮะต่อมานะฮะเป็น Vintage Modify Jaguar Bass Special HB นะฮะโอ้ชื่อยาวมากนะครับนี่เลยนะฮะจุดเด่นของมันก็คือเป็นทรง Jaguar นะฮะแล้วก็พิกอัพจะเป็น humbucking นะฮะโอ้โหแรงมากนะฮะพิกอัพนี้สะบึ้มหึ่มมากนะฮะนะฮะนานทีเราจะเห็นSquier มีปิกอัพ humbucking นะฮะผมก็เลยซื้อมาลองหูสะใจมากฮะต่อมาเป็น Vintage Modify Jet Bass 70อีกแล้วตัวนี้เป็น5สายนะฮะโอ้โหเฟี้ยวนะฮะ5สายสีขาวอีกแล้วว้าวนะฮะต่อมาเป็นรุ่นDeluxe Jet Bass Active นะฮะตัวนี้เป็น5สายนี่ก็สะบึมหึ่มเหมือนกันนะฮะตัวนี้เป็นเบสแอคทีฟนะฮะโอ้โหลั่นฮะรับรองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากนะฮะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะฮะเสียงดีนะฮะโอเคแล้วตัวสุดท้ายนะฮะเป็นรุ่น Deluxe Dimension นะฮะโอ้โหตัวนี้ก็สะบึมหึ่มเหมือนกันเพราะว่าเป็นปิกอัพฮัมบักกิ้งนะฮะโอ้โหแล้วก็เป็นแอคทีฟเบสด้วยนะฮะสุดยอดนะครับสองรุ่นนี้นี่กินกันไม่ลงจริงฮะเป็นดีลุกเหมือนกันนะฮะดีลุกแจ็คเบสกับดีลุกไดเมนชันนะฮะโอ้โหฟิลฟ้าวนะฮะประมาณนี้นะฮะสำหรับ Squier Bass ของผมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากฮะผมไว้คลิปหน้าครับสวัสดีครับ